ยาแล้วหมอบังคับด้วยใช่ไหมว่าต้องกินยาให้หมดโดสถ้ามันไม่หมดโดสเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาเป็นอีกหมอบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะนะคะเพราะนั้นเวลาที่ผู้หญิงคนนี้นามสกุลใหญ่ในเมืองไทยนะแล้วก็ตระกูลนี้ทุกคนเดินทางมาที่นี่โดยที่ผู้หญิงคนนี้นั้นเดินทางมาหลังสุดเนื่องจากว่าไม่เชื่อในสิ่งที่คุณแม่กับคุณพ่อบอกเพราะบ้านนี้ครอบครัวนั้นมีอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นน้องคนเล็กเป็นคุณหมอนะคะเป็นคุณหมอเพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณพ่อกับคุณแม่มาที่นี่มีพี่สาวซึ่งเป็นด็อกเตอร์อยู่2 คนมาที่นี่เสร็จแล้วไปบอกอย่างไรเขาก็ไม่เชื่อแต่วันหนึ่งนั้นหลังจากที่คุณแม่ดีขึ้นคุณพ่อดีขึ้นและญาติพี่น้องทุกคนดีขึ้นคุณหมอคนนี้ก็เลยเดินทางมาที่นี่นั่นคือชื่อว่าหมอโหนนะคะซึ่งเป็นน้องคนเล็กของคุณน้ำครอบครัวนี้คือครอบครัววีรวรรณนะคะรู้จักครอบครัววีรวรรณไหมคะเขาเคยเป็นพวกรัฐมนตรีนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้มาที่นี่เนื่องจากว่าคนเป็นหมอนั้นโทรไปบอกว่าน้ำเอ้ยสิ่งที่เธอเป็นอยู่นั้นเนี่ยมันไม่มีทางแล้วแหละเป็นจนตอนนี้กินยาจะเป็นซึมเศร้าแล้วเธอลองแพ็คกระเป๋ามาอยู่ที่สมุยสัก6 วันมาอยู่สมุยสัก6 วันมาคุยกับตอบดูเพราะว่าฉันไปแล้วฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันเป็นมะเร็งและฉันคีโมมานั้นเนี่ยทุกอย่างมันออกมาได้จริงๆอาน้ำก็เลยแพ็คกระเป๋าเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวมาอยู่ที่นี่ในครั้งแรกนั้น6 วันใน6 วันนั้นยังเอายามาเต็มสติแบบนี้แล้วก็ยังกินยาอยู่แต่กินไปเพราะว่ากลัวถ้าไม่ได้กินยาแล้วฉันจะต้องตายแต่พอหลังจากที่เอาพิษออกได้6 วันนั้นแล้วเนี่ยเราอ่านถามว่าอาน้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่โตเลยอาน้ำจะต้องมาอยู่กับเราเป็นเดือนถึงจะดีขึ้นอาน้ำบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอาน้ำอยู่ไกลคงมาไม่ได้แค่ได้6 วันนี้ก็ดีแล้วกลับไปเดี๋ยวอาน้ำจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องการกินบ้างแต่พอไปถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับอาน้ำนั่นคือมันดีกว่าเดิมหลายเท่านักนั่นคือการเป็นที่ไปที่มาที่อาน้ำยอมขอลางานวันหยุดทั้งมีที่มีอยู่ที่ในอเมริกานั้นขอลาอยู่ทีเดียวเลย1 เดือนพกยาตัวนี้มาในกระเป๋าของเขานั้นเป็นยาที่เขากินเป็นประจำวันละ40 กว่าเม็ดมาเป็นเวลา10 กว่าปีหิ้วกระเป๋ายามาพร้อมกับตัวเองแล้วมาที่นี่อยู่ที่นี่ทั้งหมด1 เดือนเต็มแต่เขาไม่สามารถทำตัวเองได้เหมือนธนโชติทำนะคะคือทำหรือทำ10 วันหยุด3 วันแล้วก็ทำ7 วันหยุด3 วันแล้วก็ทำ7 วันอย่างเงี้ยค่ะนี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่ออกมาจากอาน้ำในส่วนของอาน้ำเลยที่ออกมาในแก้วที่1ตามด้วยแก้วที่2ตามด้วยแก้วที่3ตามด้วยแก้วที่4หลังจากแก้วที่5ผ่านไปนะคะหลังจากแก้วที่5ผ่านไปยาทุกเม็ดอาน้ำทิ้งเลยในแก้วที่5ผ่านไปอยู่ไปกับเราจนครบ1 เดือนในสิ่งที่เราออกให้ในแต่ละถังนี้นะจะเป็นถังที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจำไม่ได้ดูจากนี้มาจากไขมันเนื้อสัตว์ที่กองอยู่นานที่มันปวดหลังระบบตัวนี้คือต้นเหตุของการเป็นโรคตอนนี้เป็นต้นเหตุการเป็นโรคดูแลหักท่อนเลยเห็นไหมแล้วมันก็น้ำสีส้มนั้นคือยากับนมโอ้สุดยอดอันนี้เป็นมะเร็งหัวใจอันนี้เป็นมะเร็งไขมันจากเส้นหัวใจตอนนี้เป็นมะเร็งตับเลยตรงเป้าเลยใช่ไหมเอาปุ๊บเลยใช่ไหมสุดยอดดูต่อเลยนะคะหลังจากนั้นถังต่อมาเอาออกอีกขาที่บวมทั้งหมดนั้นและมีแผลนั้นแห้งสนิทนะคะถังนี้ออกมาแผลเริ่มจางหายไปถังนี้ออกมาอีกออกมาเรื่อยๆน้ำหนักอาน้ำนั้นหายไปได้ทั้งหมด14 กิโลวันนี้คือถังสุดท้ายก่อนกลับน้ำมาคอร์สนี้อยู่ที่30 วันใน30 วันนี้แก้วที่เท่าไหร่นะแก้วที่28ของเดือนนี้นะได้28 แก้วธนโชติอยู่มาวันนี้32 วันได้60 แก้วอยู่ที่ใจใช่ไหมคะส่วนที่ตัวนี้เนี่ยอันนี้คือมันจะกระโหลกศีรษะกับประมาณเป็นตัวโปกแล้วมาปนกันรอนที่ลำไส้
มันคือแป้งค่ะตัวนี้เป็นแป้งละนะตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นหินในแก้วที่28นะวันนี้อาน้ำที่กินยาอยู่มาเป็นเวลากี่ปีคะอาน้ำกินยาอยู่เยอะๆกี่ปีอะคะเกิน10 ปีวันนี้ยาสักเม็ดมันจะที่คุณได้กินไหมคะไม่ได้กินแต่อยู่ได้ใช่ไหมอาน้ำถือว่าตับไปต้องกินนะไม่ต้องนะใช่ไหมอาน้ำอยู่ทำเองได้นะคะแล้ววันนี้ออกมาอย่างนี้อยู่1 เดือนแล้วออกอย่างนี้ถ้าไม่ได้กิน1 แก้วตอนเช้านี้แต่อาน้ำจะเป็นแบบ อาน้ำบินกลับ ไม่ได้อาน้ำเป็น สิ่งที่อาน้ำได้ นั่นก็คือยาที่เคยต้องใช้วันละ40 กว่าเม็ดมาเป็นเวลา10 กว่าปีทิ้งได้ทั้งหมด แสดงว่าโรคที่ไม่มีเชื้อโรคเราออกได้เองใช่ไหมและเราพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ต้องใช้ยาถูกไหมนะคะเพราะวันนี้พอนึกถึงอาน้ำได้นึกถึงใครนึกถึงคุณอาธีระคุณอาธีระนั้นบินมาจากอเมริกาเหมือนอาน้ำเลยแต่คุณอาธีระนั้นมาที่ร่างกายแย่กว่าอาธนโชตอาธีระนั้นคนเมืองนอกเขาจะไม่มีหมอแบบเรานะป่วยเป็นโรคอะไรเขาก็มีหมอเฉพาะทางอย่างหนึ่งอย่างใดใช่ไหมที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณอาธีระเนี่ยเป็นโรคไตก็มีหมอไตดูแลอยู่เป็นโรคเกาต์ก็มีหมอเกาต์ดูแลอยู่เป็นโรคความดันหมอที่ดูแลความดันก็ดูแลอยู่เป็นโรคไขมันเขาก็ต้องดูแลอยู่เบาหวานก็ดูแลอยู่ทั้งหมดที่ก็เป็นอยู่5 โรคหมอดูแลทั้งหมด5 คนภรรยาของท่านนั้นเป็นหัวหน้าพยาบาลอยู่ที่เมืองชิคาโกก่อนที่สามีจะมาที่นี่นั้นเนี่ยคือเนื่องจากว่ายาทุกตัวที่หมอที่ดูแลอยู่ที่โน่นนั้นการบวมของแกนะไม่เคยลดลงแกเป็นพันธมิตรเหมือนที่อากอบเป็นนี่แหละค่ะและตอนนั้นเป็นปีแรกที่เราทำหลักสูตรนี้คนที่เป็นพยาบาลเนี่ยก็คือเป็นภรรยาของแกเนี่ยก็โทรมาหาบอกว่าก่อนสามีจะไปที่นั่นแต่ว่าแกน่ะเป็นโรคอย่างนี้ต้องดูแลอย่างนั้นแกเป็นโรคอย่างนี้ต้องดูแลอย่างนี้แกเป็นโรคอย่างนี้ต้องดูแลอย่างนั้นทุกคือเขาจะกำหนดออกมาเลยหนูก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะอยากส่งอาธีระมาเนาะเพราะว่าถ้าส่งอาธีระมาที่หนูเนี่ยหนูจะต้องดูแลตามสไตล์ตามแบบในหลักสูตรของหนูไม่สามารถดูแลตามที่คุณกำหนดมาได้หรอกเพราะนั้นอย่าให้อาธีระมานะเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะมีการขัดแย้งกันแล้วเราจะไปไม่ถูกทางแต่ว่าถ้าจะให้อาธีระมาเนี่ยคุณจะต้องยอมลดความเป็นหัวหน้าพยาบาลของคุณลงไปก่อนแล้วเชื่อในวิถีธรรมชาติที่เรากำลังทำหนูก็คุยกับเขาได้เท่านั้นก็ไม่ได้คิดว่าอาธีระจะมาในวันที่อาธีระเดินมาที่นี่นั้นเนี่ยอย่าว่าแต่จะใส่รองเท้าผ้าใบเลยค่ะจะใส่รองเท้าหนีบยังใส่ไม่ได้เลยเนื่องจากมันบวมนึกออกไหมคะมันบวมอาธีระเนี่ยมาโดยที่ไม่สามารถถืออะไรได้เลยมีเพื่อนพยุงมาแล้วก็นั่งรถของสนามบินที่เป็นรถวีลแชร์นะคะมาส่งที่นี่พอเห็นแกอย่างนั้นปั๊บก็เลยคุยกับอาธีระบอกอาธีระเราจะดูแลกันเนี่ยถ้าแค่บวมอย่างนี้แล้วเป็นโรคแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวอีก3 วันเนี่ยหนูจะดูแลเป็นคอร์สพิเศษเดี๋ยว3 วันอาธีระก็หายบวมแล้วเนาะแกนั่งลงบนเก้าอี้รับแขกแล้วแกก็หัวเราะแกก็บอกว่าอย่าต้องเอาใจขนาดนั้นเลยอากอบไม่ต้องเอาใจขนาดนั้นหรอกถ้ามาถึง3 วันแล้วทำให้ผมบวมหายบวมได้เนี่ยหมอที่อเมริกาก็คงดีใจแย่แหละเพราะว่าหมอดูแลผมมา5 ปีเต็มๆแล้วเนี่ยขาผมไม่เคยหายบวมเลยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองดูกันละกันอย่างเงี้ยแกบอกไม่ต้องหรอกแค่ไม่ต้องเอาใจขนาดนั้นแค่ขามันไม่บวมเพิ่มแล้วทำให้แกไม่เจ็บปวดไปกว่าเดิมแกก็พอใจแล้วที่ได้มาเจอเราพออากับทำคอร์สฉุกเฉินไปให้ไม่ต้องถึงวันที่3มาแค่วันนี้วันที่2เนี่ยขาของแกเนี่ยก็เริ่มเล็กลงแต่ยังไม่หายบวมแค่เล็กคือบวมน้อยลงและพอวันที่3ตอนที่เรากินน้ำมันมะกอกตอนเช้าแล้วเอาพิษออกเนี่ยวันที่3ตอนเที่ยงเนี่ยขาก็กลับมาปกติแล้วพอปกติเสร็จแล้วเนี่ยขาตรงนั้นไหนบนแกมายืนยกขาให้หนูดูมานั่งแล้วยกขาให้หนูดูกอบดูสิมันไปไหนก็เลยบอกว่าที่บวมเพราะว่า1ท้องผูกไม่ได้อึเลยนะคะแล้วการที่ท้องบวมขาบวมแบบนี้เนื่องจากว่าไตมันมีปัญหาอยู่แล้วเขากำลังจะฟอกไตหลังจากเราดูแลแกอยู่ตอนนั้นแกจะมาอยู่กับเราทั้งหมด7 วันใน7 วันเนี่ยเราก็ดูแลกันไปจนแกกลับมาสภาพที่พอช่วยเหลือตัวเองได้แค่ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะอากับก็ต้องส่งแขกกลับก็หาอาธีระไม่เจอว่าอยู่ๆอาธีระหายไปไหนทำไมไม่มาร่วมกับเราที่กำลังจะกลับบ้านมาดูอีกทีหนึ่งนั้นเนี่ยจำแกไม่ได้เนื่องจากวันนั้นเนี่ยแกใส่กางเกงยีนใส่รองเท้าผ้าใบและหิ้วกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าที่เอามาจากอเมริกาเนี่ยหิ้วลงมาเอง
ก็เลยบอกว่าเป็นอะไรนะแกบอกว่าแกเดินมาก่อนนะกลับมาแล้วก็บอกว่า ผมกลับไปผมจะเอาหมอทั้ง5 คนมาที่นี่มาให้ดูว่าสิ่งที่หมอที่อเมริกาดูแลแกมาเป็นเวลา5 ปีด้วยหมอ5 คนแล้วแกไม่เคยดีเลยทำไมแกมาอยู่กับเรา7 วันแล้วทุกอย่างของแกมันดีขึ้นหลังจากแกกลับไปแล้วเนี่ยคือเนื่องจากว่าภรรยาของแกเป็นพยาบาลเราเอาทุกอย่างเพราะแกเราบอกว่าถ้าแกมาไม่ได้ก็ต้องเอาสแปร์กลับไปนั่นก็คือยาของเราแล้วให้ภรรยาของแกซึ่งเป็นพยาบาลทำให้เองไม่ต้องมาที่นี่หรอกเพราะว่าหลักสูตรนี้ใครก็ทำได้ถ้าในเมื่อเขาทำทีละแก้วแล้วก็ไม่ต้องใช้โภชนาบำบัดเหมือนที่นี่คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณอาทิระเนี่ยไม่ต้องพบหมอทั้ง5 คนนั้นแล้วเหมือนกับที่พี่น้ำไม่ต้องพบหมอทั้ง5 คนนั้นแล้วเพราะนั้นถ้าใครบอกว่าอเมริกาเก่งเรื่องยาเราไม่ยอมรับที่ธัญสมุยไม่ยอมรับธัญสมุยยอมรับว่าคุณนั่นแหละเก่งเกินหมอที่อเมริกาและคุณอีกต่างหากที่เก่งเกินยาที่อเมริกาผลิตให้ใช่ไหมคะเพราะว่าคุณรู้วิธีเอาออกเหมือนที่อาน้ำมาที่นี่แล้วเอาออกแล้ววันนี้อาน้ำก็ไม่ต้องเดินทางมาที่หนูเลยวันนี้อาน้ำเอาออกทีละแก้วทุก15 วันเพราะหลักสูตรนี้เราไม่ได้เป็นหลักสูตรที่ทำธุรกิจเราเป็นหลักสูตรที่ถ้าใครมั่นใจแล้วคุณคิดว่า1 แก้วคุณทำได้เราจะเขียนสูตรให้คุณไปทำในทันทีเพราะเรารู้ว่าคุณทำเองได้ค่ะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรแห่งการให้ไม่ได้เป็นหลักสูตรที่มาทำธุรกิจเพราะเราคงไม่เอาเงินจากคนป่วยมาเก็บไว้ที่เราแล้วเอาไปซื้อรถเบนซ์ขับมันคนละเรื่องกับสิ่งที่เรากำลังทำแต่ว่าหมอที่ผลิตยาให้พวกคุณกินแล้วก็เพื่อให้ท่านฉันอยู่นั้นหมอพวกนั้นก็ต้องการซื้อโลกใบนี้ไว้ในอุ้งมือเขานะคะซึ่งไม่รู้เขาจะเอาไว้ทำอะไรแล้วแบกไว้ทำอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเราอย่าทำแบบเขาและถ้าเรารู้แล้วว่าเราตัวนี้ออกได้แล้วทำให้เราหายป่วยได้เราก็อย่านิ่งนอนใจเราลองหยุดกินสักวัน2 วันแล้วก็พิษออกแล้วก็กลับไปกินสิ่งที่เราชอบใหม่ถ้าเรารู้จักกินพิษเข้าไปแล้วเราพิษออกได้ร่างกายเราไม่มีวันจะเจ็บป่วยได้เลยนะคะมันไม่มีวันเจ็บป่วยได้เลยและหลักสูตรนี้นะเป็นหลักสูตรของอโศกไม่ใช่หลักสูตรของอากอบหลักสูตรนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินอโศกอากอบเป็นคนหนึ่งที่เดินตามรอยอโศกและการเดินตามรอยอโศกนั้นพระท่านบอกว่ายิ่งให้คือยิ่งได้วันนี้ให้กอบเดินไปทางไปทั่วประเทศตรงไหนก็ได้กอบไม่ต้องเสียค่าโรงแรมมีคนยินดีต้อนรับที่ให้กอบไปนอนด้วยเพราะนั้นไม่ต้องจำเป็นต้องหาเงินเพื่อซื้อโรงแรมแพงๆนอนเลยเราจะไปต่างประเทศถูกไหมคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินแพงๆเพื่อไปเสียค่ารีสอร์ทตามสถานที่ต่างๆเพราะทุกจังหวัดตอนนี้ถ้ากอบเดินทางไปกอบก็นอนฟรีวันนี้คุณเข้าใจตรงว่ายิ่งให้ยิ่งได้หรือยังคะนะคะเพราะนั้นบางทีเงินไม่ใช่ตัวกำหนดกอบจริงๆอยากจะทำหลักสูตรนี้ให้กับทุกคนที่เดินเข้ามาที่นี่ฟรีจะได้ซ้ำถ้าเรากอบเองเป็นมหาเศรษฐีแต่ตอนนี้นั้นเนี่ยไม่มีความเป็นมหาเศรษฐีเหลืออยู่แล้วก็เลยต้องดูแลได้แต่ผู้ทรงศีลกับคนทั่วไปจริงๆที่ไม่มีเงินจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้อย่างที่กอบได้เห็นอาจารย์โชติออกเนี่ยสิ่งหนึ่งนั้นเนี่ยที่เป็นแรงบันดาลใจที่สูงสุดของอาจารย์โชติเนื่องจากว่าอาจารย์โชติเข้าใจคุณค่าของตัวเองและคุณค่าของเงินที่หาไม่ได้วันนี้เราดูแลอาจารย์โชติอยู่ในบ้านเราด้วยการที่เราไม่เก็บเงินอาจารย์โชติเลยสักบาทเดียวเพราะตรงนั้นต่างหากที่อาจารย์โชติยอมที่จะสละตัวเองขึ้นมาเพื่อจะไม่เป็นภาระกับใครคิดว่าตัวเองถ้ากินแล้วมันเหมือนการกินยาแต่ละมื้อนะคะแต่มันเป็นยาบริสุทธิ์ถ้าใจคุณคิดว่ากินยาตัวนี้แล้วหายทำไมคุณกินยาพิษที่หมอให้แล้วคุณเชื่อตามหมอคุณยังกล้ากินวันละ3-4 มื้อล่ะทำไมคุณไม่กล้ากินยาที่กินแล้วเนี่ยมันเป็นโอสถทิพย์ให้คุณกินลงไปแล้วทำให้คุณหายโดยที่ไม่มีพิษตกค้างล่ะอันนั้นอยู่ที่จิตคุณจะต้องเปลี่ยนเองต้องเปลี่ยนจริงๆถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้คุณก็จะไม่ได้ชีวิตใหม่และร่างกายใหม่แล้วถ้าคุณเปลี่ยนได้แค่ที่นี่แล้วคุณกลับไปแล้วคุณไม่เปลี่ยนตัวเองที่บ้านคุณก็ได้เฉพาะที่นี่ไปถึงบ้านคุณก็ไม่ได้อีกเข้าใจนะคะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ที่อาน้ำเนี่ยเขาหยุดยาตัวนี้ได้เขาไม่จำเป็นต้องใช้อีกก็เนื่องจากว่าเขาทำตัวเขาได้คือกลับไปก็ไม่กินขนมปังอีกเขาไม่กินนมเนยเขาไม่กินพวกนี้อีกเขาหันมากินอะไรผักสดผลไม้สดมีบ้างที่ไปแล้วมีการเสพติด1 เดือนถ้าคุณกินของเสพติดพวกนี้สักเดือนละ4 ครั้งไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกฮะคือเอาข้าวน้อยหว่าเอาข้าวน้อยหว่าเอาออกเข้าใจไหมคะนะคือไม่ใช่ให้คุณไม่กินเลยหรอกเพราะว่าคุณเสพติดนอกจากว่าใจของคนที่นิ่งจริงๆแต่ถ้าคนที่ยังเสพติดอยู่บ้างพอมองเห็นน่ะเหมือนเด็กติดยาน่ะคือออกมาแล้วบำบัดดีแล้วแต่พอไปอยู่ในกลุ่มก้อนน่ะก็กลับไปติดอีกอ่ะ
นึกออกใช่ไหมคะมันต้องอยู่ที่ใจเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเป็นวันนี้ถ้าเป็นพวกนี้ตอบจะบรรยายได้ง่ายในการที่บอกว่าคุณกำลังเอาซากศพอ่ะคุณกำลังเอาซากศพที่กองอยู่บนเขียงน่ะไปใส่ในตัวให้มันเน่าเหม็นนะคุณนึกภาพออกยังคือเนื้อพวกนั้นน่ะมันเป็นแค่เนื้อศพอ่ะทำไมเวลาเราเห็นหมาที่โดนชนอยู่บนถนนเห็นหมูที่โดนชนอยู่บนถนนแล้วต้องรีบเอาศพมันไปฝังน่ะเพราะคุณรังเกียจในการตายของมันที่ตายอยู่บนถนนถูกไหมแล้วทำไมคุณไม่รังเกียจการตายของมันที่อยู่ในเขียงแล้วอยู่ในห้องเย็นอยู่ในเทสโก้โลตัสอยู่ในแมคโครล่ะทำไมคุณสามารถเดินไปหยิบซื้อของพวกนั้นมาได้แล้วมาปรุงแต่งใส่เครื่องเทศหลังจากเครื่องเทศหมดไปแล้วเนื้อเน่ามันอยู่ในตัวเราใช่ไหมถ้าวันนี้คิดตรงนั้นได้เราจะเอาซากศพพวกนี้ใส่ตัวอีกไหมเอาใช่ไหมเอายังเอาอยู่ไม่งั้นคงไม่ยื่นกันนั้นแล้วหรอกใช่ปะนะเพราะนั้นเนี่ยคุณดูนะคะว่าที่ตอบให้ดูไปเมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นตัวนี้คือมาจากหมูนะคะแล้วเดี๋ยวมันตอบจะให้ดูตัวใหม่ตัวนี้ที่มันมาจากเนื้อวัวนะคะอันนี้มาจากพระภิกษุสงฆ์สวัสดีอ้าวแล้วอาไม่ได้มาด้วยเหรอฮะไปชุมอีกตายแล้วนะพยาธิตัวตื่นค่ะอาจจะได้รู้เป็นพยาธิกราติสที่ยาว7 เมตรเลยอันนี้ตัวใหม่มาจากการกินเนื้อวัวอันนี้มาจากการกินเนื้อวัวค่ะเนื้อหมูนะคะอันนี้มาจากการกินเนื้อวัวคนละแบบเลยเดี๋ยวนะคะดูตัวเต็มๆนะอยู่ในมือกรอบนั่นแหละค่ะเห็นอย่างนี้แล้วยังอยากจะกินอยู่แล้วปะคะแล้วดูนะคะดูตัวข้อของมันแต่ละข้อใน1ข้อของมันมีไข่อยู่2 ล้านใบและใน1ตัวนี้มันกินเลือดของเราในแต่ละวัน 4,000 ซีซีเราผลิตเลือดในร่างกายเราหมุนเวียนได้อยู่แค่ 6,000 มีไอ้นี่อยู่1ตัวมันกินเป็น 4,000 เหลือเรา 2,000 แล้วอันนี้ไม่หมดด้วยนะขาดมาแค่6 เมตรเหลืออีก1 เมตรเพราะความยาวของพยาธิตัวตื่นนี้7 เมตรอันนี้ของเขาออกมาได้ของพระพุทธเจ้ารูปนี้ออกมาได้แค่6 เมตรเหลืออีก1 เมตรในความยาวอีก1 ปีมันจะเพิ่มมาเป็น7 เมตรเหมือนเดิมเข้าใจไหมคะถามท่านว่ากลับไปยังจะฉันเนื้ออยู่ไหมแล้วจะกินอะไรล่ะโยมดูไม่รู้จะตอบว่าอะไรนะคะเพราะนั้นเนี่ยพยาธิ2 ตัวนี้ต่างกันมาจากเนื้อหมูกับเนื้อวัวมันมาล้างพิษที่นี่เจอของแปลกๆแล้วของท่านก่อนที่จะเจอพยาธิตัวตื่นเนี่ยมีสิ่งนี้ออกมาก่อนบวชต้องกินเหล้าแบบไม่หลับไม่นอนก่อนบวชนะไม่ได้ระหว่างบวชระหว่างบวชกินหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก่อนบวชอันนี้คือเหล้ากับตับแข็งดูนะคะนั่นคือน้ำแอลกอฮอล์อันนี้คือน้ำมันกิโลตัวนี้คือไขมันพอกตับตัวนี้คือของสกปรกมากเลยนี่ของท่านทั้งหมดเลยและตัวนี้คืออะไรนึกถึงอะไรนึกถึงข้าวมันไก่นะนึกถึงข้าวหน้าเป็ดที่เวลาเขาแฝนเป็ดไว้แฝนไก่ไว้แล้วมันหยดลงมาเป็นน้ำมันเห็นไหมนะฮะพวกนี้ทำให้ข้อเข่าเสื่อมพวกนี้ดึงมาจากข้อเข่านะเพราะวันนี้เนี่ยเวลาออกจากคอร์สนี้ไปแล้วเนี่ยวันนี้บรรยายให้ตายไปเถอะยังไม่เห็นนึกไปแค่นั้นแหละจะหยุดดีไม่หยุดดีนะแต่หลังจากอะไรหลังจากเอาพิษออกในวันพรุ่งนี้แล้วกลับไปแล้วเนี่ยยังไม่ทันออกไปเลยอะก่อนไม่กินเลยแล้วไม่กินอีกแล้วเขามีเชงเม้งกันใช่ไหมเขามีเชงเม้งกันใช่ไหมเชงเม้งปีนี้เนี่ยเป็นปีหนึ่งที่อากอบรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ทำตรงนี้นั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคนจีนส่วนหนึ่งที่เขามาล้างพิษตับที่นี่
กลายเป็นว่าปีนี้เชงเม้งปีนี้นั้นเนี่ยหนูได้แต่ลูกไลน์ในไลน์ที่เขาส่งมาขออนุโมทนาบุญด้วยนะว่าล้างพิษที่นั่นแหละวันนี้ปีนี้ไม่ไหว้เนื้อสัตว์ให้กับบรรพบุรุษแล้ว มีแต่ไหว้กับผลไม้ไหว้กับผลไม้นะคะเกือบจะ 80% ที่คนที่เคยมาล้างพิษที่นี่พอวันนี้ไปปีนี้ไปเชงเม้งไม่มีเนื้อสัตว์อยู่เลยที่หน้าเชงเม้งนั้นเนี่ยมีแต่ผลไม้เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่กินแล้วไม่รู้จะไหว้ทำไมใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยไหว้เผื่อตัวเองต่างหากยังไม่ได้ไหว้เผื่อบรรพบุรุษใช่ไหมชอบอะไรก็เอานั้นไหว้เพราะเดี๋ยวพอหลังจากเสร็จแล้วได้มากินใช่ปะพอตอนนี้ไม่กินแล้ววันนี้ไหว้ผลไม้อย่างเดียวไม่ไหว้เนื้อสัตว์อีกแสดงว่าหลักสูตรนี้สามารถอะไรเก็บดวงวิญญาณของไก่เป็ดหมูได้หลายตัวใช่ปะแสดงว่าอานิสงส์นั้นยิ่งใหญ่มากเลยนะคะนี่คือของพระคุณเจ้าที่เราส่วนผู้ชายคนนี้นะคะส่วนผู้ชายคนนี้นั้นเนี่ยนะคะเป็นนะคะเดี๋ยวกลับไปดูเอาดูของหลวงตาก่อนก็แล้วกันเห็นท่านเดินอยู่แถวนี้ไหมคะท่านเป็นโรคไตหมอกำลังจะฟอกไตก่อนที่มาที่อาตอบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะท่านเป็นโรคหลายโรคมากนะท่านมาอยู่กับหนูตอนนี้น่าจะเดือนครึ่งเกือบจะ2 เดือนละรู้สึกว่าจะกลับวัดแล้วบอกว่าไม่เอาแล้วกอบมันเมื่อยมันเหนื่อยเพราะท่านไม่อดไงท่านอดไม่ได้ท่านอายุมากแล้วด้วยฮะแต่ว่าสิ่งที่ขนาดอดไม่ได้เนี่ยเราเอาออกให้ทีละคอร์สคุณดูนะคะว่าทำไมถึงท่านเป็นไตทำไมถึงท่านเป็นหลายโรคคุณดูสิคะพวกนี้เป็นข้าวเหนียวที่เป็นริดร้อนทั้งสิ้นท่านฉันข้าวเหนียวบ่อยมากเป็นริดร้อนทั้งสิ้นคุณดูนี่สินี่คือแป้งเอาไปโม่ขนมจีนใหม่ได้เลยนะคะนี่คือของท่านดูนะคะนี่ของพระอาจารย์บุญทรงทั้งสิ้นแล้วอย่าเข้าใกล้นะกลิ่นเหม็นสุดๆอย่าเข้าใกล้นะคะแน่นเอียดเลยดูนะคะและนี่ของพระอาจารย์บุญทรงทุกถังเลยนะคะดูนะคะเนี่ยของท่านดูในมือกรอบสิแล้วลองดูตัวในมือกรอบอีกอันหนึ่งดิดูในถังของท่านดีขนาดเอาออกขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่หายเลยแต่แล้วข้างในมันต้องเยอะใช่ปะแล้วพอกำลังออกอย่างดีเกิดอาการเมื่อยคืออะไรเมื่อยคือทั้งตัวในร่างกายกำลังจะขับเคลื่อนออกใช่ไหมท่านหยุดท่านบอกมันจะตายแต่ที่จะเอาออกได้หยุดทันทีหยุดทันทีก็อั้นลมสิคราวนี้ใช่ไหมอั้นลมแล้วก็ทำไมไม่ให้อาตมากินข้าวเลยยิ่งตายเอาแป้งทั้งหมดเลยดูนะคะนี่คือของท่านทั้งหมดเลยพอออกเสร็จก็ยุบพอเริ่มมากินใหม่ก็ขึ้นนะคะเริ่มมากินใหม่ก็ขึ้นนะคะเนี่ยค่ะดูนะคะเนี่ยของพระอาจารย์เนี่ยออกมาแต่ละถังในสุดยอดเลยนะคะนี่ของพระอาจารย์บุญทรงเดี๋ยวให้ดูต่อเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไหมคะเดินดูแถวนี้แหละคุณดูนะคะทำไมก็ต้องมาต่อเนื่องก็ดูชิ้นส่วนของผู้หญิงคนนี้นะเด็กคนนี้เรียนหนังสือต่างประเทศดูอาหารที่เขากินลงไปนะคะตอนที่เขามาที่เราเนี่ยบวมหมดเลยนะคะนี่ดูของเขานะคะของเขาทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะชิ้นส่วนทั้งหมดนี่ของเขาอันนี้อันกอบรวบรวมมาแค่ส่วนหนึ่งนะคุณดูดิออกมาจากไหนอ่ะดูแต่ละชิ้นดิเห็นไหมคะเนี่ยค่ะนี่คือโรคที่ไม่มีเชื้อโรคนะคะนี่ของเขาที่เขายังคิดว่าเขาไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะคะผู้หญิงคนนี้มาที่นี่ด้วยโรคที่เป็นทุกโรคเดินไม่ได้ต้องมีคนมาเฝ้าพูดได้แต่เดินไม่ได้เจ็บหัวเข่าไปหมดเลยที่อาสมบุรีคุณดูนะคะชิ้นส่วนที่เราเอาออกให้อย่างนี้นะคะให้อย่างนี้เลยนะคะออกมาอย่างนี้หลังจากที่เอาตัวนี้ออกแล้วไม่ต้องมีคนพยุงแล้วท่านสามารถที่จะเดินได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือนะคะท่านสามารถก้มลงแบบนี้ได้ก้มลงได้
ยกมือขึ้นได้ เอาชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งออกมาอย่างนี้เอาอย่างนี้ท่านมาต่อเนื่องทั้งหมด8 เดือน สวัสดีค่ะ ดีขึ้นไหมหายไปกี่เดือนเนี่ยใกล้ตายแล้วมาหาหนูอีกแหละ ตอนที่บอกให้มาต่อเนื่องเราไม่มาพอใกล้ตายทีก็นึกถึงทีนึงใช่ไหมหนูเหมือนดอกไม้ริมทางเลย ใช่ไหมสมบัติใช่ไหมเหมือนหนูเป็นดอกไม้ริมทางเลย พอเสร็จแล้วก็มานี่ค่ะดูต่อนะคะหลังจากนั้นเนี้ยนะคะ แกสามารถประคองตัวเองยืนและก้มลงติดพื้นแบบนี้ได้ แต่แกมาต่อเนื่องเป็นเวลาทั้งหมด6 เดือนนะคะเอนตัวได้พยุงตัวได้และนี่คือแกได้ให้คำพูดของแกไว้ว่าจะเป็นกำลังใจกับคนอื่นได้อย่างไรหลายโรคมาบอกหลายอย่างเลย แกดูแลกับหมอมาเกือบ20 กว่าปี เดินปากมียกตัวขึ้นมีคนพยุงมานะคะ ตอนนี้กินยา อะไรโรคน้ำหนักนะอะไรความดันอะไรคอเลสเตอรอลอะไร ที่แม่ตาอามากินในวันกี่นะคะ 5-6 เม็ดอ่ะ ตอนนี้กินปีถึงต้องกิน 12 ปีอ่ะ ตอนนี้ต้องกินยา ไม่กินแล้วค่ะ ไม่กินแล้วแล้วอาการทั้งหมดมันหายไป หายค่ะวัดความดันก็ดีหมดเลย ใช่ไหมคะแล้วอาคิดว่ามันดีขึ้นมาแต่ครั้งที่เท่าไหร่ที่ ครั้งแรกมาครั้งทอดแรกก็ดีแล้วค่ะ แม่บอกว่ากี่ครั้ง นัก8 แต่ครั้งตอนที่ได้10 ครั้ง 5แล้วค่ะ 5 ครั้งที่ผ่านมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไร หมดเยอะเลย ตอนนี้ต้องทานข้าว ไม่ทาน เพื่อทานข้าวขาว เชื่อไหมว่าผู้หญิงคนนี้4 เดือนเต็มเขาไม่ทานข้าวเลยนะเขาทานแต่ผักกับผลไม้นะคะร่างกายจะต้องเปลี่ยนอันนี้เบาหวานเขาหายไปหมดเลยนะคะ ก็อยาก วันนี้คุณเข้าใจเรื่องอาหารธรรมชาติหรือยังคะ สู้เอาค่ะถ้าไม่สู้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงล่ะบอกมาช่วยไม่ได้ ถ้าเรามีพลังตัวเองช่วย ก็ไม่รู้จะมีใครช่วยได้บ้างไหม มันเป็นทางออกไหมนะต้อง ดี เป็น มาก เล เลย ย เดี๋ยวทา เป็ ง น ออ ทาก งออกที่ดีมากเลยลูกสาวนี่บอกไม่รู้จะพาไปทางไหนนะ จริงๆทุกคนที่มาที่นี่มันไปทางไหนไม่ถูกแล้วล่ะค่ะ มันเลยมาวนเวียนอยู่แถวนี้แหละแต่ตรงนี้เป็นทางออกจริงๆมันเหมือนเขาวงกฏอะ ตัวเองก็ดีใจ ใช่ไหมเขาวงกฏอะค่ะ แล้วมีพลังต้องมา ทุกคอร์สที่นัดใช่ไหมคะ เข้ามาแค่5 ครั้งยังเหลืออีก3 ครั้ง ดีขึ้นมากเนี่ยของ แต่จริงๆแล้วเนี่ย5 ครั้งนี้คือไม่ต้องมาก็ได้แล้วนะเขาก็เปลี่ยนอาหาร ไม่ต้องมาก็ได้แล้วนะคะนี่คือของคุณอาเขาก็มีความสูงมากน้ำหนักเขาหายไปได้ทั้งหมด16 กิโลค่ะนะคะนี่คือคนนี้นะคะส่วนอันนี้เนี่ยเป็นหลานชายของบ้านนี้ อายุแค่23 ปีคุณรู้ไหมคะว่าเป็นโรคอะไร เป็นโรคเลือดจางค่ะนะคะโรคเลือดจางหาหมอมาตั้งแต่อายุ16-17มาที่นี่แค่ครั้งเดียวกลับไปเลือดปกติค่ะเพราะเขาอายุอย่างน้อยอันนี้คือชิ้นส่วนที่เราดึงออกมาให้นะคะเขาชื่อระเบิดค่ะนะคะนี่คือดึงที่เราดึงออกมาให้นะคะเนี่ยค่ะพอทั้งนี้ออกมาร่างกายกลับสู่ภาวะปกติเพราะเด็กตัวน้อยๆ22 ปีอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องล้างถึง6 รอบหรอกลูกหนูมาล้างแค่ครั้งนี้ถ้าหนูได้6 แก้วเนี่ยถ้ากับอายุหนูอะย้อนลงไปถึง1 ขวดแล้วตักอะเพราะ1 แก้วนั้นมันมาก่อนมันทำให้ตักอ่อนโยนลงไป2 ปีนะคะเด็กไม่จำเป็นจะต้องมาถี่เหมือนผู้ใหญ่ที่ป่วยแล้วนะคะเด็กไม่ต้องนี่คือของระเบิดนี่คือยาปฏิชีวนะที่แม่ของระเบิดให้ระเบิดกินตั้งแต่อายุ2 ขวบนะคะหลังจากตัวนี้ออกแล้วเนี่ยระเบิดกลับไปเรียนหนังสือกำลังจะไปเรียนหนังสือที่อังกฤษนะคะก็คงจะเข้าใจง่ายส่วนผู้หญิงคนนี้นั้นเนี่ยคุณหมอที่ลาวจะผ่าตัดมือทิ้งมือที่มันเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ตรงนี้ค่ะผ่าตัดมือทิ้งอายุท่านประมาณ72 ปีลูกเขยก็เลยพาคุณแม่มาที่เรานะคะมาที่นี่ตอนแรกเรายังถ่ายมือยังปกปิดอยู่เลยเพราะมันบวมนะคะหลังจากที่เราชิ้นส่วนชิ้นที่1ออกมาแค่ชิ้นที่1ออกมาคุณเห็นมือไหมคะมือเขาไม่บวมแล้วเห็นไหมคะมือไม่บวมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาให้ขาก็ไม่บวม
มือปกติ ที่สำคัญที่สุดกลับไปเมืองลาว หมอที่ลาวที่ต้องผ่าตัดมือนั้น บอกว่าไม่ต้องละเลือดไหลเวียนได้แล้ว ท่านก็เลยกลับไปอยู่เมืองจีนเหมือนเดิมพันที่บอกว่าจะต้องตัดมือแบบหมอแผนปัจจุบันบอกไม่จริงอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่จริง แค่เราต้นเหตุและสาเหตุของมันที่ทำให้มือเป็นอย่างนี้ออกไป มันก็จะหายออกมาได้นะคะอันนี้คนนี้เขาบอกว่าจะต้องตัดมือใช่ไหมแต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนไทย หมอบอกว่าจะต้องตัดขาหมอจะต้องตัดขาเขาอีก1 อาทิตย์เท่านั้นเองนะคะหมอบอกว่าจะต้องตัดขาเท่านั้นถ้าไม่ตัดขานั้นท่านเดินไม่ได้อีกนะคะหรือจะเดินได้ก็มันเป็นมะเร็งแล้วมันจะลุกลามอันนี้ขาวันที่มาที่เรานั้นเนี่ยขาบวมวันแรกที่มาเนี่ยเขาหามลงจากรถบัสแล้วไม่สามารถมาแช่เท้ากินชาพอกหน้าได้เลยแต่หลังจากที่เราดูแลอยู่3 วันขาที่มันบวมนั้นมันหายไปท่านสามารถเดินจากบ้านฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ได้และหลังจากที่เราเอาชิ้นส่วนพวกนี้จากในตัวท่านออกมาเอาออกมาอย่างนี้นะคะนี่คือตัวที่มันดำที่ตรงบริเวณปลายขาที่มันดำที่เลือดไปเลี้ยงไม่ถึงนะคะดึงออกมาปั๊บนะคะเราดูแลท่านอยู่ทั้งหมด3 ครั้งนะคะด้วยน้ำมันมะกอกทั้งหมด3 7 21 แก้วน้ำมันมะกอกดูนะสิ่งดำๆพวกนี้ออกมานี่คือชิ้นส่วนที่ออกมาจากของคุณอาฉลวยพอชิ้นนี้ออกมาเสร็จนะคะหลังจากนั้นแล้วที่หมอบอกว่าจะต้องตัดขานั้นไม่ต้องตัดอีกต่อไปเพราะว่าคุณอาฉลวยนั้นเดินได้และก็ขาทั้งหมดที่มันเคยดำนั้นกลับมาสู่สภาวะปกติและที่ยิ่งใหญ่มากไปกว่านั้นก็คือว่าท่านเบื่อที่จะถือเบื่อที่จะเอาไม้เท้าถือเอาไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็เดินเองและวันนี้โรงพยาบาลที่เคยบอกท่านว่าจะต้องตัดขาทิ้งชื่อว่าโรงพยาบาลนนทบุรีท่านกลับไปที่เดิมหมอถามว่าไปทำอะไรมาท่านก็เลยบอกว่าไปสมุยมาหมอก็เลยบอกว่าอ๋อไปธัญสมุยมาใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่หมอก็บอกว่าอ๋อไปที่นั่นเขาล้างตับไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงขาของท่านถึงหายท่านก็ตอบไม่รู้สิแต่มันหายได้ด้วยอย่างนี้นั้นหมอก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีญาติเขาที่เขารู้จักธัญสมุยก็บอกเนื่องจากญาติเขาที่เป็นไขมันพอกตับเนี่ยเพราะเกี่ยวกับตับเนี่ยเขาจะส่งมาแต่เขาไม่รู้ว่าเกี่ยวกับขามันดูแลได้จริงๆแล้วบอกแล้วว่าเราไม่ได้ดูแลตับเราดูแลร่างกายทางระบบของเราโดยที่ตับเป็นตัวดึงพิษออกมานะคะนี่คือคุณอาฉลวยมันการที่หมอจะตัดมือจะตัดขาวันนี้เราพิสูจน์ได้แล้ว2 อย่างใช่ไหมมือกับขาเราไม่ต้องให้หมอตัดใช่ไหมเราเคลียร์มาแล้วเราก็เก็บขากับมือเราไว้เหมือนเดิมใช่ไหมคะเราเก็บขากับมือเราไว้เหมือนเดิมนะคะส่วนอันนี้นะคะคนนี้เป็นพวกนิตระกูลของทั้งหมดนี้ให้คุณดูไปว่าทั้งหมดในรูปนี้คือเป็นโรคไขมันพอกตับโรคไขมันพอกตับจริงๆแล้วสาเหตุมาจากอะไรมาจากเรามีไขมันในเลือดสูงก่อนเรามีไขมันในเลือดสูงก่อนแล้วหมอให้เราไปกินยาลดไขมันถูกไหมต้องเข้าใจก่อนนะนั่นคือหมอให้เรากินยาลดไขมันเพื่อย้ายที่ใช่ไหมย้ายที่ของไขมันจากเลือดใช่ไหมไปอยู่ไหนไปอยู่ตับพอเรากินยาลดไขมันผ่านไปได้3 ปีไขมันตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ตับพอไปอยู่ที่ตับเป็นไขมันพอกตับใช่ไหมพอเป็นไขมันพอกตับพอตับทำงานหนักต่อไปมันส่งผลอะไรต่อไตทำงานหนักด้วยใช่ไหมนะคะเพราะนั้นนี่คือพวกตระกูลโรคไขมันพอกตับดูไว้นะคะอันนี้เป็นไขมันที่มาจากในตับทั้งสิ้นนะคะอันนี้คือไขมันพอกตับอันนี้เหมือนแป้งขนมเค้กเลยเห็นไหมนะคะแล้วมีลูกเกดแซมใช่ไหมคะนะคะอันนี้ไขมันพอกตับนะมันไขมันพอกตับเนี่ยถ้าเป็นแค่โรคไขมันพอกตับอย่างเดียวมาที่นี่4 ครั้งก็หายแล้วค่ะนะคะก็หายแล้วไม่ต้องไปใช้ยาอีกนะนี่คือตระกูลของไขมันพอกตับนะคะส่วนอันนี้นะคะคนนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วพรุ่งนี้เนี่ยตอนเย็นที่อากาศบรรยายอากาศจะเอาภาพของผู้ชายคนนี้วันที่ท่านบรรยายให้กับทุกคนฟังที่นี่ในวันพรุ่งนี้อากาศจะให้ฟัง
ว่าความรู้สึกในใจของท่านนั้นเป็นอย่างไร แล้วหลังจากที่คุณระหว่างที่คุณรอดูผู้ชายคนนี้พูดถึงโรคที่เขาเป็น แล้วหมอว่าอะไรเขาบ้างอากอบไม่เชื่อเลยว่าสักคนหนึ่งที่นั่งฟังอยู่นี้น้ำตาจะไม่ไหลผู้ชายคนนี้นั้น หมอบอกว่าอยู่ได้แค่2 เดือนเท่านั้น2 เดือนแล้วก็จะต้องตายเพราะเขาเป็นมะเร็งที่ตับขั้นสุดท้ายและลามไปที่ปอดผู้ชายคนนี้ไม่ทำตามที่หมอบอกเพราะหมอบอกว่าจะต้องผ่าท้องเสร็จแล้วก็ต้องผ่าหน้าอกอีกต้องแหวกทุกอย่างออกมาเลยและจะอยู่ได้ไม่เกิน2 ปีถ้าทำแบบนั้นแล้วจะอยู่ได้ไม่เกิน2 ปีแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยจะอยู่ได้แค่2 เดือนคือถ้าไม่ดูแลตัวเองเลยอยู่แบบที่ไม่ดูแลไม่ทำอะไรกับหมอเลยจะอยู่ได้2 เดือนท่านเดินทางมาที่นี่คุณรู้ไหมคะว่าท่านเพิ่งกลับไปเมื่อคอร์สที่ผ่านมาท่านสัมมนาก็เจอใช่ไหมคะท่านเพิ่งกลับไปเมื่อคอร์สที่ผ่านมาในการที่ท่านมาตอนนี้ท่านมาอยู่กับเราวันนี้ที่หมอบอกว่าอยู่ได้2 เดือนวันนี้ท่านอยู่มาได้18 เดือนแล้วนะคะ18 เดือนแล้วที่สำคัญที่สุดนอกจากไม่ตายแล้วมะเร็งที่ปอดกับมะเร็งที่ตับหายด้วยและขณะที่ว่ากำลังหายอยู่แล้วเนี่ยท่านต้องมาล้างต่อเนื่องเนี่ยขนาดค่าของมันหายไปทั้งหมดแล้วมาล้างต่อเนื่องเพราะว่าสิ่งที่หมอยังตรวจไม่เจอมันยังคงค้างอยู่นี่คือครั้งสุดท้ายที่ท่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้แล้วเพิ่งกลับไปนี่คือชิ้นส่วนที่ออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ท่านมาเนี่ยแหละเนี่ยค่ะมาได้ทั้งหมด7 แก้วอันนี้แก้วสุดท้าย7 6 5นะคะอันนี้7อันนี้6อันนี้5อันนี้4 3 2และก็1นะคะอันนี้ถังที่1ที่มาในครั้งนี้7 ถังแล้วก่อนหน้านั้นทำไมเขาถึงรอดตายจากการเป็นมะเร็งตับได้มันมีอะไรออกมาเหรอในวันที่เขามาหากรอบนั้นเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ค่ะเขามี2 ตอนอยู่ในอีกอันหนึ่งด้วยนะคะตอนที่เขามาเนี่ยเขาแก่มากเลยนะคะแล้วก็หน้าท้องเขาเนี่ยใหญ่มากเลยคือตับมันบวมนะคะแต่หลังจากที่เราดูแลเขาโดยการที่เอาชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาให้อันนี้คือในตับนะคะดูได้เลยอันนี้ออกมาจากตับของเขาเนี่ยดูนี่คืออะไรรู้ไหมคะอันนี้คือปลาท่องโกที่เขากินวันละ20 อันปลาท่องโกเขากินวันละ20 อันและเขากับแกล้มกับอะไรรู้ไหมคะคุณรู้ไหมคะว่ามนุษย์คนนี้เนี่ยไม่รู้จะบอกว่ายังไงเขากินกับเหล้าเขากินปลาท่องโกกับเหล้าเขาจะขับรถตลอดเขาขับรถตลอดเสร็จแล้วเวลาที่เขาในรถเขาจะมีเหล้าชั้นเลิศยี่ห้อชั้นดีเขาสามารถกินเหล้าได้แม้กระทั่งกับกล้วยแขกเขากินเหล้ากับกล้วยแขกได้เขากินเหล้ากับปลาท่องโกได้ลองคิดดูดิว่าปลาท่องโกเวลาเขาจะทอดเนี่ยเขาต้องเอาน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่มาปนกันถูกไหมใครเคยกินบ้างถ้าเกิดเราเอาน้ำมันใหม่มาอย่างเดียวสีของปลาท่องโกมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆไม่ออกสีส้มจำได้ใช่ไหมเพราะนั้นก็จะต้องเอาน้ำมันเก่าที่ทอดซ้ำแล้วมาผสมพอแป้งลงไปในน้ำมันเก่าแล้วสีปลาท่องโกจะออกเป็นสีส้มสวยใช่ไหมกินลงไปแล้วอยู่ไหนอยู่ในเลือดใช่ปะโอเคดูต่อนะคะอันนี้ถังต่อมาของเขาดำแบบนี้ทั้งหมดเลยแต่คนนี้คือคนที่รอดแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่เป็นมะเร็งตับแล้วรอดแค่คุณจำนงคนเดียวที่มาดูแลทั้งหมดที่เป็นมะเร็งตับแล้วหมอบอกว่าอยู่ได้2 เดือน4 เดือน6 เดือนที่ผ่านเรามาไม่ต่ำกว่า200-300 คนมีอยู่2 คนเท่านั้นที่เสียชีวิตมีอยู่2 คนเท่านั้นที่เสียชีวิตนะคะมี2 คนเองที่เสียชีวิตที่นี่แล้วก็ยินดีที่จะเสียแล้วอีก1 คนเราไม่ได้ล้างให้ด้วยนะคะแล้วก็มีบางคนที่อยู่ได้เกิน4 เดือนแล้วอยู่ได้มา4 ปีก็เสียชีวิตก็มีแต่ว่าระหว่างที่เขาจะเสียชีวิต4 ปีที่เขาเหลืออยู่นั้นเนี่ยเขาขอบคุณมะเร็งเพราะอะไรเพราะว่าพอเขาเป็นมะเร็งแล้วก็ได้หยุดทุกอย่างได้เลยแล้วหลังจากนั้นร่างกายเขาดูแลประคองไปจนวันที่เขาหลับตาภาวนาพุทโธตายนั้นเนี่ยเขาได้ลดละเลิกโลกิยะบางอย่างที่เขาทำเกินไว้นะคะอันนี้ของคุณอาจำนงทั้งหมดคุณดูนะคะทำไมก็ถึงหายได้ก็หายได้เนื่องจากว่าเอาสิ่งโสโครกพวกนี้ออกได้เพราะถ้าเราไปให้คีโมเราได้เอาพวกนี้ออกนะเราไม่ได้เอาออกมันไปกดพวกนี้ไว้แล้วมันไปฆ่าเซลล์ตัวเองของเราให้ตายด้วยถูกปะนะคะดูนะคะนี่คือของอาจำนงคุณดูดิมันอยู่ในร่างกายเรามันมาจากไหน
อาจารย์นงเอาออกทีหนึ่ง9 แก้วน้ำมันมะกอกค่ะ9 แก้วน้ำมันมะกอกนั่นคือชิ้นส่วนที่ออกมาคุณดูนะคะ ของอาจารย์ลงครั้งนี้ครั้งที่3ของครั้งนี้มีไขมันมีน้ำมันกิโลมีหลายอย่างเลยมาดูนะคะมาดูนี่มันซ่อนอยู่เห็นไหม พี่ลิงนะได้ดูต่อนะคะแล้วอันนี้ของเขาอีกดู อา ดิ จารย์ลงนั่นเมื่อกี้ของอาเรื่องดำใช่ไหมอาจารย์ลงมาเป็นมะเร็งเรื่องข้างร้ายแต่ครั้งนี้อ่านว่าอ่านรอด นี่คือการอ่านถังของเราว่าครั้งนี้ถ้าออกนี้แล้วเขารอดจริงๆเห็นไหมคะ ตัวนี้หนูตัวนี้ออกมานะตัวดำๆเลยไม่สกปรกมากแล้วแต่อาต้องล้างอีก ได้ดูนะคะอีกเลยของแกเยอะแยะไปหมดเลยดูนะคะเนี่ยค่ะ โอเคอาจารย์น้องเจ้านี้เจ้าที่เท่าไหร่ รวมที่เจ้าที่สอง เจ้าที่2แต่นักรวมมาแค่ที่57มาทั้งที่ ทั้งที่7เป็นมะเร็งที่3หมอก็อยู่ได้กี่เดือน ต้องปีแค่2 เดือนรักษาที่นี่เป็น4 เดือน ตอนนี้ แต่ร่างให้กี่โมงเต็มที่เลยโชคดีได้อยู่ได้ก็2 ปี ตอนนี้ไม่ให้เลยใช่ไหม ไม่ให้เลยยาของที ไม่จริงใช่ไหม เม็ดเดียวก็เนี่ย ตอนนี้ดีแล้วนะครับ ผม แล้วไปหาหมอ เห็นไหมเขาดีแล้วนะคะเขาดีแล้วไอ้สำคัญที่สุดเนี้ยวันนี้อยากจะบอกกับทุกคนว่าเขาหายแล้วเขาหายโดยการที่วันหนึ่งนั้นเขาเดินไปหาคุณหมอที่เคยดูแลเขาให้เช็คให้เขาอีกสักรอบหนึ่งได้หรือไม่คุณหมอบอกว่าตอนนี้ร่างกายคุณดีมากเลยแสดงว่าสิ่งที่ผมให้คุณไปทำมาเห็นไหมมันถูกต้องคุณอาจำนงก็เลยบอกกับคุณหมอว่าผมไม่ได้ไปตามที่คุณหมอสั่งเลยผมไปเอาพิษออกแบบโดยการล้างพิษตับคุณรู้ไหมคะว่าหมอที่โรงพยาบาลกาญจนบุรีนั้นเอาแฟ้มที่คุณอาจำนงกำลังส่งให้ดูนั้นเฟี้ยงใส่หน้าแล้วก็บอกว่าไปทำไมให้เสียเวลาไปทำไมให้เสียเงินถ้ายังไม่เชื่ออะไรกันอีกก็ไปตายซะเลยนี่คือหมอประเทศไทยแล้วทำไมตอนแรกที่คุณตรวจคุณบอกว่าดีแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ทำตามคุณดีแล้วด้วยแต่เขาไปดูอีกแบบหนึ่งแล้วคุณโกรธเขาแล้วคุณก็เอาแฟ้มเป็นใส่เขาว่านี่คืออะไรคุณกำลังเสียใจที่ค่าคอมมิชชั่นที่ได้จากการให้คีโม 30% มันหลุดลอยไปจากในมือของคุณใช่หรือไม่นี่คือหมอเขาไม่ได้คิดแล้วว่าเราเขาไม่ได้เป็นเหมือนพระบรมชนกที่ต้องการดูแลคนไทยให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยวันนี้หมอนั้นเขาเป็นในส่วนหนึ่งเราไม่ได้บอกว่าทุกคนเขากำลังเดินตามทุนสามานที่ตอนนี้นั้นเขาจะมีเพรตตี้ขายยาสวยกว่าเพรตตี้ขายรถค่ะวันนี้ถ้าคุณเดินไปโรงพยาบาลเอกชนหรือเดินไปที่โรงพยาบาลรัฐบาลคุณจะเห็นผู้หญิงที่ใส่กระเป๋าแบรนด์เนมแต่งหน้าสวยๆมีตาบ้องแบลทั้งหมดที่นั่งรอคุณหมอหลังจากตรวจเสร็จแล้วนั่นคือเพรตตี้ขายยาค่ะขายยาให้คุณหมอแล้วบอกว่าคุณหมอได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างไรและหลังจากที่ทำยอดได้กับยาขนาดนี้แล้วครอบครัวคุณหมอจะได้ไปต่างประเทศไหนบ้างเราเรียนจะยอมเป็นคนไข้อยู่ในมือหมอแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะแต่เรายังมีหมอที่เราต้องพึ่งพานั่นก็คือวันที่เราเกิดอุบัติเหตุอย่างไรเราเช็คเลือดยังไงเราก็ต้องพึ่งพาโรงพยาบาลอยู่ดีแต่อันนี้เรากำลังมาเรียนรู้ว่าโรคที่เราเป็นแบบไม่มีเชื้อโรคนั้นขอให้เราพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดไม่ได้ไปพึ่งพาหมอนะคะอันนี้คุณอาจำนงที่เป็นโรคไม่มีเชื้อโรคเขาเป็นคนสร้างโรคนี้ขึ้นมาเองเขาก็ต้องอดทนในการที่จะเอาสิ่งพวกนี้ออกมาจากตัวเขาเองให้ได้พอเขาออกได้ด้วยความอดทนของเขาที่120 กว่าแก้วนะคะแต่ก็ต้องใช้เวลาถึงประมาณ10 กว่าเดือนเกือบจะ2 ปีแต่คุณอาธนโชติวันนี้นั้นเดินทางมาได้60 แก้วในเวลาแค่32 วันอาการทั้งหมดของท่านนั้นตรงไหนที่ดูแล้วอาธนโชติอ่อนเพลียใครดูว่าวันนี้ผู้ชายคนนี้ที่ไม่ได้กินข้าวเลยไม่ได้กินอาหารปกติเลยตรงไหนที่ดูเหมือนกับคนเจ็บไข้ได้ป่วยวันนั้นกับวันนี้ต่างกันราวฟ้ากับเหว
วันที่อาธนโชติเดินมาที่อากอมนั้นอย่าว่าแต่จะยกย่างเลยก้าวย่างอย่าต้องเอาขาลากกับพื้นเลยอย่าว่าที่จะให้อาธนโชติไปอยู่ในห้องทะเลได้เลยเพราะเรากลัวแล้วเดินแล้วเดี๋ยวมันจะขมังเพราะอาธนโชติตาบอดมองไม่เห็นวันนี้เดินหิ้วถังเองอะไรทำเองได้หมดเลย 3.2 วันด้วยการเอาพิษออกแล้วคุณรู้ไหมคะว่าถังเมื่อเช้าของอาธนโชติในแก้วที่59กับถังเมื่อกี้ในแก้วที่60มันไม่ได้มีอะไรกินเลยเนี่ยดูของคุณอาของคุณอาจำนงให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปดูของอาธนโชติกันนะคะว่านี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเขายกมือไหว้ไข่ไหว้ถังค่ะไหว้ถังเสร็จเขาไหว้อะไรเขาไหว้แผ่นดินเขาไหว้แผ่นดินเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดในแผ่นดินนี้เขาถึงเจอหลักสูตรนี้เขาไหว้ถังนี้ทำให้เขาต้องลดละเลิกได้ทุกอย่างวันนี้คุณอาจำนงนั้นเอาร่างกายที่รอดตายจากมะเร็งนั้นไปดูแลวัดโดยการสร้างวัดช่วยพระคุณเจ้าให้เสร็จนะคะนั่นคือสิ่งที่เราได้จากตรงนี้นะคะได้จากชีวิตที่รอดเหลืออยู่นั้นจะไม่อยู่กับความประมาทอีกเลยแล้วเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องรอให้เราเป็นมะเร็งก่อนใช่ไหมเราถึงจะหยุดทุกอย่างได้ทำไมเราไม่หยุดตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่เราจะเป็นเหมือนอาธนโชติก่อนที่เราจะเป็นเหมือนอาจำนงในเมื่อเรารู้ว่าสาเหตุแห่งโรคที่มันมีเชื้อโรคแบบนี้มาจากการกินการนอนความเครียดของเราทำไมเราไม่เปลี่ยนตรงนั้นเราต้องรอให้ชีวิตเราหายนะก่อนใช่ไหมเราถึงจะมีจิตใจที่จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้ามาตรงนี้แค่เพื่อที่จะเป็นแฟชั่นว่าฉันได้ไปธัญสมุยแล้วฉันก็เคยไปมาเหมือนกันที่นั่นที่เคยรักพี่ตับที่ก็บอกว่าดีที่สุดแต่กลับไปแล้วคุณไม่เปลี่ยนเลยเก็บพื้นที่ตรงนี้ให้คนอื่นดีกว่าไหมคะอย่าให้เราต้องเต็มแล้วก็โทรมาเราบอกว่าเต็มตลอดเขาไม่มีโอกาสได้มาแต่คุณกลับไปแล้วคุณไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตก็แสดงว่าสิ่งที่คุณมาเรียนรู้ที่นี่นั้นคุณได้แค่มาเอาแต่ไม่เอากลับไปพลิกฟื้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำไมเราต้องเอาคุณมาอยู่กับเรา4 เดือนเลยสำหรับคนที่ป่วยหนักในอาธนโชติเพื่อเอามาให้คุณรู้ว่าการที่คุณกินอยู่กับเราแบบเนี้ยมันไม่ตายมันมีแต่ดีพอคุณกลับไปถึงบ้านแล้วคุณก็กินแบบที่เราให้กินคุณถึงจะรอดนะคะไม่งั้นเนี่ยคุณจะไม่รอดเลยนะคะนี่คือเพราะฉะนั้นอาจำนงวันนี้ทำไมถึงหายจากการเป็นมะเร็งได้ไม่ใช่เพราะการที่เอาออกอย่างเดียวแต่แกไม่เอาเข้าอีกวันนี้อาจำนงนั้นเป็นมังสวิรัติแบบมังสวิรัติแบบที่ไม่มีอาหารปรุงแต่งเลยไม่มีซีอิ๊วไม่มีน้ำปลาไม่มีอะไรเลยมีแต่อะไรมีแต่เกลือกับผลไม้สดผักสดน้ำปั่นผักสดเท่านั้นไม่ผ่านความร้อนใดๆเพราะเมื่อไหร่ที่กินอาหารที่ผ่านความร้อนอันนั้นคือเรากินอะไรเรากินตัวที่มันตายแล้วได้แค่ไฟเบอร์แต่มันไม่มีอะไรไม่มีเอนไซม์ตัวดีไปซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมแล้วเข้าใจนะคะทำไมคนที่เซลล์เสื่อมคนที่เป็นโรคแบบนี้เพราะว่าเซลล์เราในตัวมันเสื่อมพอในตัวมันเสื่อมนั้นมันจะต้องการเอาตัวดีเอนไซม์ตัวดีไปเติมให้มันเต็มนั้นเอนไซม์ตัวที่เราเติมไปมันโดนเผาไหม้แล้วมันโดนความร้อนแล้วมันตายพอมันตายลงไปแล้วมันไม่สามารถไปฟูในเซลล์ของเราได้ต้องเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นั้นเนี่ยที่คุณกลับไปถ้าคุณป่วยแบบนี้หมดเรี่ยวหมดแรงแบบนี้คุณจะไปกินผักซึ่งต้มแล้วไปกินผลไม้ที่ดองไว้ไปกินพวกนี้ไม่ได้ค่ะคุณจะต้องกินพวกผลไม้สดผักสดได้4 เดือนก่อนแล้วคุณก็ทำให้มันเสื่อมใหม่ไม่เป็นไรคุณก็ทำให้มันเสื่อมใหม่ไม่เป็นไรแต่ถ้าภายใน4 เดือนนี้ระหว่างที่เราฟื้นฟูอยู่เราไม่ได้เคยให้เซลล์ดีๆมันไปเลยไม่เคยให้เอนไซม์ตัวดีไปเลยมันไม่รู้จะเอาตัวไหนไปเติมอะค่ะถ้าเวลาสัมมนากลับไปเล่นไปฉันเต้าหู้อยู่เหมือนเดิมกลับไปแล้วยังไปฉันของปลอมอยู่เหมือนเดิมร่างกายมันก็ไม่ฟื้นกลับมามันต้องใช้ผักสดกับผลไม้สดก่อนที่สำคัญที่สุดคนอันที่กินได้ง่ายที่สุดนั่นคือกล้วยน้ำว้นั่นคือแป้งมีวิตามินครบถ้วนเหมือนที่เขาเลี้ยงเด็กทารกตอนเด็กๆอะค่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าเราได้กล้วยน้ำว้าวันละ2 ลูกถึง3 ลูกต่อมื้อแล้วก็ได้ใบยะนางกล้วยน้ำว้านี่เป็นฤทธิ์ร้อนใบยะนางเป็นฤทธิ์เย็นเราได้แค่2 อย่างนี้อาหารเราครบถ้วนหรือยังครบถ้วนแล้วค่ะบางคนบอกว่าจะไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยจะอยู่ได้อย่างไรคุณกินเนื้อสัตว์แล้วมันเป็นกรดมันเป็นทำให้เซลล์เราคุณเสื่อมแล้วมันต้องหนีออกมาแต่ถ้าคุณกินอาหารพวกนี้กินใบย่านางกินน้ำกินกล้วยน้ำว้ากินผลไม้สดผักสดพวกนี้บอกว่ามันก็มียาฆ่าแมลงในผักสดผลไม้สดเอาออกได้ง่ายกว่าฟอร์มาลินที่อยู่ในเนื้อสัตว์ค่ะเอาออกได้ง่ายกว่าฮอร์โมนที่เขาฉีดไปให้เนื้อแดงมันนุ่มอะค่ะออกได้ง่ายกว่านะคะนั้นสิ่งที่1คุณอาจำนงเป็นมะเร็ง2คุณอาฉลวยจะต้องตัดขานะคะ3นะคะคนที่เป็นคนลาวจะต้องตัดมือ
นะ4เด็กพวกนี้เป็นโรคภูมิแพ้อายุ15-16เป็นโรคภูมิแพ้ทั้งหมดเด็กพวกนี้หลังจากที่เราชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาให้เด็กทั้งกลุ่มนี้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นั้นคุณดูอันนี้สิคะอันนี้คือแป้งอะไรแป้งสาลีที่ทำจากอะไรทำพิซซ่าทำอะไรทำ KFC ทำขนมปังทำพวกนี้ทั้งหมดเด็กพวกนี้กินอาหารแบบนี้เพราะพ่อแม่ให้กินกับเบคอนถูกไหมเด็กพวกนี้เลยกลายเป็นภูมิแพ้ทั้งหมดเพราะเรามาดึงถึงพวกนี้ออกมาให้อันนี้สีน้ำตาลที่ยาแก้อักเสบเมษาเนี้ยเดี๋ยวคุณจะเห็นเด็กเต็มไปหมดแล้วล่ะค่ะนะคะปิดเทอมนะคะดูนะคะคุณดูสิว่าเด็กตัวเท่านี้คุณดูนิ้วสิจะไม่เป็นภูมิแพ้ได้ไงแล้วหลังจากนี้คนที่เป็นพี่สาวของเขาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะวันนี้เบาหวานอยู่ที่500นี่คือเด็กพวกนี้เป็นภูมิแพ้กับเป็นโรคเบาหวานทั้งสิ้นคุณดูเลยวันนี้เด็กพวกนี้ทั้งหมดนั้นเนี่ยที่เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้นั้นเนี่ยล้างพิษลงไปพวกนี้ต้องล้างคนละ4 รอบคุณดูอันนี้ชีสกินเข้าทางปากอยู่ในกระแสเลือดออกมาเป็นชีสอย่างนี้ละค่ะนี่คือชีสพวกฟองดูนะคะเอาขนมปังจิ้มกับไม้ไผ่ยาวๆแล้วก็จิ้มลงไปในชีสร้อนๆแล้วกินเข้าปากนึกออกไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยชีสนี้ไปอยู่ไหนชีสนี้ไปอยู่ในกระแสเลือดก็ขับออกมานะคะส่วนมากอาหารพวกนี้คนจนได้กินไหมไม่ได้กินนะคะคนที่เป็นส่วนมากลูกคนรวยค่ะลูกคนจนไม่มีนะคะที่อาหารที่เด็กพวกนี้เป็นโรคภูมิแพ้ทั้งหมดมาจากอะไรเนี่ยคนนี้เป็นเบาหวานที่500เด็กตอนนี้ต้องฉีดอินซูลินแล้วฉีดวันละเกือบ3 เวลาด้วยซ้ำแล้วถามว่าเด็กคนนี้จะมีอายุเท่าไหร่ไม่เกิน40ก็ตายแล้วค่ะวันนี้เรียนโรงเรียนค่าเทอมเป็นล้านนี่คือลูกคนรวยค่าเทอมเป็นล้านพอนั้นจากเสร็จแล้วจบสมมติว่าจบมหาลัยตอนนี้เรียก22อยู่ไปได้ประมาณอายุ40ก็อยู่ไปได้อีก18 ปียังไม่รู้คุ้มค่าเรียนค่าเลี้ยงหรือเปล่านะคะแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ให้กินอะไรกินขนมปังเบคอนไส้กรอกวันนี้คุณรู้อย่างว่าอนามัยโลกออกมาบอกแล้วว่าไส้กรอกกับสารเนื้อแดงทุกชนิดเป็นตัวก่อเกิดมะเร็งรู้ยังคะไม่รู้อะไรเลยกินอย่างเดียวนะคะนี่คือเด็กทั้งหมดเลยค่ะที่อยู่ในตระกูลของเราที่เป็นโรคภูมิแพ้และเด็กพวกนี้วันนี้เนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยยังไม่หายเพราะยังไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมแต่เด็กพวกนี้ทั้งสิ้นทั้งหมดแล้ววันนี้โรคภูมิแพ้หายหมดไม่เป็นโรคภูมิแพ้อีกเลยบางคนเนี่ยหาหมอไม่รู้กี่ที่หาเปลี่ยนหมอแล้วเปลี่ยนหมออีกเพื่อจะทำให้ภูมิโรคภูมิแพ้หายมาที่นี่หายได้ค่ะหายได้นะคะที่นี่หายได้คนนี้เป็นคนรวยระดับโลกแล้วตอนนี้ GP รวยระดับเท่าไหร่แล้วคะ CP รวยระดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ใช่ไหมรวยขนาดนี้ก็พึ่งโรงพยาบาลของรัฐไม่ได้โรงพยาบาลเอกชนไม่ได้ละอันนี้เป็นสะใภ้คนหนึ่งซึ่งอยู่ที่สิงคโปร์เดินไม่ได้ไขมันแต่งมาที่นี่เนี่ยค่ะอยู่6 วันคุณดูชิ้นส่วนนี้คนรวยป่วยได้มีเงินก็ซื้อความป่วยคืนมันไม่ได้ถูกไหมคะเพราะนั้นเขารวยกว่าเราแต่เขาต้องมานั่งที่เดียวกับเราเหมือนกันใช่ไหมไม่ว่าคนรวยคนจนมาที่นี่เอาออกได้เหมือนกันถ้าคุณถอดหัวโขนของความรวยออกไปใช่ไหมดูชิ้นส่วนของเขาที่ออกมาอยู่ในมือก่อนนี่เขามาแค่ครั้งเดียวนะมาแค่ครั้งเดียวหลังจากที่หัวใจเขาจะกลับมาเต้นปกติเขากลับมาเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเขาเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนอาหารเขาก็บินมาจากสิงคโปร์เขามาแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นเนี่ยหนูไม่รู้ว่าเขาไปทำเองหรือเปล่าหรือยังไรแต่ว่าในวันที่เขาเปลี่ยนแปลงกับเราวันนั้นเนี่ยด้วยสิ่งที่ออกมาจากเขาอันนี้เนี่ยตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราที่นี่นี่คือท่านขยันท่านเป็นหมอด้วยนะคะท่านเป็นหมอด้วยนะคะแล้วท่านก็ลาจากการเป็นหมอแล้วก็มาบวชอยู่ที่ศรีสะอยู่ที่อโศกของเราท่านขยันนั้นติดคุกค่ะท่านติดคุกเนื่องจากว่าโหวตโนใช่ไหมคะท่านฉีกบัตรโหวตโนให้ประกันก็ไม่ทำผิดแล้วก็ต้องอยู่ในคุก
ด้วยการที่ติดคุกอยู่ตอนนั้นก็เลยได้โรคอันหนึ่งที่ติดตัวมา นั่นก็คือโรควัณโรคแต่ท่านขยันไม่ได้บอกอากอบเลย ว่าท่านนั้นเป็นโรควัณโรคหรือเป็นโรคเกี่ยวกับปอดแต่ในถังของท่านที่อากอบเจอในครั้งแรกที่ออกมานั้น คือถังนี้ ก็เลยคุยกับท่านขยันว่า ท่านเป็นโรคเกี่ยวกับปอดใช่หรือไม่ท่านขยันก็คงมองกันต่อแบบงงๆเหมือนกันรู้ได้อย่างไรก็เลยบอกท่านว่าอันนี้คือยาปฏิชีวนะที่ชนิดรุนแรงที่หมอจ่ายให้สำหรับฆ่าเชื้อที่ปอดแล้วมันจะไม่ได้ไปที่ปอดที่เดียวมันอยู่ในกระแสเลือดเพราะฉะนั้นของท่านขยันไม่ว่าเป็นแก้ว1แก้ว2แก้ว3แก้ว4แก้ว5แก้ว6แก้ว7มันจะออกเป็นสีส้มแบบนี้เสมอเราก็รอลุ้นกันอยู่ทุกวันนะคะถังที่1ผ่านไปถังที่2ผ่านมาถังที่3 4 5ได้กันมา7แก้วใช่ไหมคะท่าน5 6 7ค่ะท่านขยันกลับไปครั้งนั้นเลิกกินยาเลยใช่ไหมคะเลิกเลยไหมคะยังกินอยู่ตอนที่กลับไปยังกินอยู่ใช่ไหมคะและหลังจากนั้นก็เลิกใช่ไหมคะนะเลิกในการที่มาครั้งที่ตอบครั้งที่2นะแล้ววันนี้ในการเอาพิษออกแล้วชื่อว่านโรคของท่านมันไม่ได้มีอีกเลยหายเลยแต่ยาที่กินลงไปเนี่ยอันตรายสุดๆคือการฆ่าวัณโรคและฆ่าท่านขยันด้วยฆ่าด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวยาที่ให้กินเม็ดไม่ได้ใหญ่นะคะท่านเม็ดเล็กนิดเดียวแล้วทำไมมันไปกระจายอยู่ได้ขนาดนี้ล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นยาที่กินลงไปเม็ดแค่นี้แหละทำไมมันถึงจะไปดูที่ปอดได้อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปจุนอยู่ตรงปอดอย่างเดียวถูกไหมมันก็ต้องไปทุกที่แหละแต่มันเป็นฆ่าเชื้อตัวนั้นขนาดเหมือนคีโมที่หมอฉีดให้คุณเข้าไปมันไม่มีวันหรอกที่จะไปเจาะจงได้เฉพาะคุณเป็นคีโมต้องเฉพาะมะเร็งที่เต้านมมันก็ไปทุกที่และมันก็จะร้อนไปทุกที่คือไปทำให้มะเร็งที่เต้านมมันดีขึ้นแต่ทำไมหัวผมหลุดล่ะเพราะมันกระจายลงไปในส่วนของร่างกายเราด้วยใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านขยันมาที่นี่หลังจากเลิกยาแล้วมันก็ไม่มีในกระแสเลือดอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรากินเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดทั้งสิ้นนะที่เกิดของท่านขยันนะคะอันนี้ท่านเพียงพอท่านมาอยู่ที่นี่นะคะเป็นสมณะเพียงพอเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคสารพัดโรคนะคะวันนี้ท่านหายจากโรคที่ท่านเป็นแล้วโดยการที่ท่านนั่นแหละเป็นองค์แรกเป็นรูปแรกที่ฉันน้ำมันมะกอกให้เรา24แก้วน้ำมันมะกอกต่อเนื่องไม่ตายมีแต่หายแล้วก็ดีขึ้นหลังจากนั้นพระอาจารย์ไพรัตน์ถึงมาฉันน้ำมันมะกอกต่อเนื่องให้46แก้วและวันนี้มีบุคคลธรรมดาที่กินน้ำมันมะกอกต่อเนื่องให้เรา60แก้วค่ะ60แก้ว32วันในถังที่สุดท้ายของอาธนโชตินั้นอันนี้ของอาธนโชติในแก้วที่32วันไม่ได้กินอะไรเลยได้แต่น้ำมันมะกอกน้ำมะนาวน้ำผึ้งน้ำสับปะรดน้ำมะขามสีที่เราให้กินลงไปก็เป็นแค่สีเหลืองอ่อนๆน้ำมะขามก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆสีเขียวนี้มาจากไหนนะคะสีเขียวนี้มาจากไหนสีขาวๆเล็กๆอันนี้มาจากต่อมลูกหมากค่ะส่วนสีเขียวนี้ทั้งหมดนั้นเป็นนิ่วที่มาจากตับแล้วทำให้ใต้น่องของท่านนั้นตึงยืนไม่ค่อยได้ลากขาไม่ค่อยไปวันนี้เดินเร็วได้แล้วค่ะนี่คือแก้วที่60ที่ไม่ได้กินอะไรเลยแก้วที่59เดี๋ยวให้ดูแก้วที่59นะคะแก้วที่59นั้นเป็นแก้วที่สุดยอดมากนี่อาธนโชติในแก้วที่59ละเอียดกับหยาบออกมาบนกัน
คุณดูในถังก่อนนะคะที่อากอบกวาดนั้นเป็นส่วนที่ละเอียดสุด แล้วตัวที่อยู่เป็นก้อนนั้น เป็นตัวหยาบดึงมาจากไหน ตัวละเอียดสุดดึงมาจากกะโหลกศีรษะตัวหยาบนั้นดึงมาจากเส้นเลือดทุกตัวซึ่งเป็นแป้งไอ้ก็แยกชิ้นส่วนออกมาได้นี่คือตัวละเอียดสุดที่ออกมาจากกะโหลกศีรษะแล้ววันนี้นั้นตาของอนัทโชติมองเห็นมือหนู5 นิ้วแล้วค่ะมองเห็นแล้วค่ะพอตัวนี้ออกมามองเห็นได้เลยแล้วหนูไม่มีวันเชื่อว่าตาของอาธนโชติจะบอดถาวรเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้วันนี้ใครเป็นคนทำให้อาธนโชติเป็นคนทำเองหนูได้แค่เป็นสะพานบุญให้ท่านได้เดินเท่านั้นถึงหนูจะอ้าปากท่านยัดน้ำมันมะกอกใส่ทำได้ไหมคะไม่ได้อันนี้เป็นรายการที่จิตปล่อยทุกอย่างออกไปรับสิ่งใหม่เข้าไปถือว่าเป็นยาพุทธโอสถคือโอสถทิพย์กินลงไปไม่เคยเห็นอาธนโชติแกว่งอะไรเลยกินเสร็จเดินเข้าห้องนอนหลับเสร็จเช้าขึ้นมาเอาพิษออกให้อากอบดูเราต่างคนต่างเป็นสุขซึ่งกันและกันอากอบเห็นถังก็เป็นสุขเพราะฉะนั้นอาธนโชติเห็นถังที่ออกมาตัวเองร่างกายดีขึ้นก็สุขใจเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการให้ที่ต่างคนต่างให้และต่างคนต่างได้หนูรอลุ้นระทึกทุกวันในถังของอาธนโชติว่าอะไรจะออกมาอาธนโชติเองก็คงจะลุ้นระทึกเหมือนกันว่าสิ่งที่ออกมาอากอบจะอ่านถังว่าอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้โรคที่อาธนโชติเป็นนั้นเป็นโรคที่อาธนโชติสร้างขึ้นมาเองตอนที่เป็นนักธุรกิจใหญ่กินเลี้ยงโต๊ะแชร์เลี้ยงเพื่อนกินกับเพื่อนทุกอย่างสารพัดกินมาต้องเป็นเวลา60 ปีมีเหรอจะมาที่นี่6 วันแล้วออก6 แก้วแล้วมันจะหายได้วันนี้ออกถึง60 แก้วเท่ากับตับของอาธนโชตินั้นอ่อนเยาว์ลงไปถึง120 ปีแล้วนะคะ120 ปีนั้นกี่รอบโลกยังไม่ถึง1 รอบโลกเลยค่ะตอนนี้ได้แค่1 ใน 4เท่านั้นยังไม่ได้ 50% เลยเพราะนั้นวันที่เราอยู่จนครบ20-25 วันที่เราอยู่ด้วยกันอาธนโชตินั้นถ้ากินได้ทุกวันแบบนี้เอาออกได้แบบนี้โดยที่ไม่ฝืนตัวเองนะคะอาธนโชตินั้นจะหายจากโรคที่เป็นได้ 100% เต็ม 100% เต็มไม่มีวันที่จะกลับไปเป็นโรคแบบเดิมอีกเพราะอะไรเพราะสิ่งกีดขวางในกระแสเลือดที่มันเคยทำให้เป็นโรคนั้นมันโดนขับออกมาทิ้งจากไหนจากทุกชิ้นส่วนในกระแสเลือดที่ต่อโยงกันแล้วไปทำให้เรามีชีวิตอยู่เพราะนั้นไม่มีหมอคนไหนจะเก่งที่สุดในโลกใบนี้นอกจากตัวคุณเองค่ะอากอบก็ไม่ใช่คนเก่งหมอบนโลกนี้ก็ไม่มีใครเก่งคนที่เก่งที่สุดคือตัวคุณเองคุณทำให้คุณได้คุณก็ได้กับตัวคุณเองเราแค่เป็นผู้ร่วมสุขและเป็นผู้ร่วมรู้สึกยินดีกับสิ่งที่คุณได้เท่านั้นเองนะคะเพราะนั้นวันนี้ของอาธนโชติในถังที่59คุณดูความละเอียดมันดีละเอียดยิบเลยอากอบสามารถใช้มือเปล่าๆบี้ลงไปได้เลยพวกนี้เวลาดึงออกมาเสร็จวางในทิชชู่มันซึมลงไปเลยค่ะมันซึมลงไปเลยเพราะนั้นเราจะไปโทษหมอแผนปัจจุบันไม่ได้เพราะเขาไม่เคยเห็นเหมือนที่อากอบเห็นเราจะไปโทษคนที่วิจารณ์โน่นวิจารณ์นี่ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ไม่ได้เราต้องให้อภัยเขาและเราต้องทำความเข้าใจเขาให้สูงสุดเนื่องจากว่าเขาไม่รู้เหมือนที่เรารู้และวันนี้ที่คุณเห็นการแชร์ตามไลน์การที่ออกตาม Facebook เยอะแยะไปหมดนั้นให้คุณดีใจกับเราด้วยเพราะเนื่องจากว่าอันนี้คือโรงพยาบาลใหญ่ๆเริ่มกลัวเราหมอที่กำลังหากินอยู่กับประชาชนนั้นเริ่มกลัวเราเขาถึงต้องทำเรื่องนี้ให้ถี่ยิบไว้เพื่อสกัดกั้นคนที่เชื่อหมออยู่ใช่ไหมเมื่อก่อนหน้านี้ยังไม่มีไลน์แบบนี้เยอะแยะเลยแต่วันนี้นั้นทุกใครที่เขารู้ว่ามาล้างพิษแบบนี้เขาจะส่งถึงเลยส่งให้รู้ว่าอันตรายแต่คนมีปัญญาอย่างพวกคุณหรือจะเชื่อแต่มันเป็นการสกัดกั้นอะไรสกัดกั้นคนที่ไม่รู้แล้วก็เชื่อหมอเพราะนั้นอากอบได้ทำหลักสูตรนี้แล้วอากอบได้เจอพระคุณเจ้ารูปหนึ่งที่ท่านมาที่นี่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เรวตะ
และท่านเป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะท่านเป็นวิสัญญีแพทย์คุณรู้ไหมคะว่าวิสัญญีแพทย์กับแพทย์ใครสำคัญกว่า ระหว่างที่คนไข้จะต้องผ่าตัดวิสัญญีแพทย์หรือแพทย์ใครใหญ่กว่า วิสัญญีแพทย์ค่ะถ้าวิสัญญีแพทย์ยังไม่วางยาสลบให้ และไม่รู้ว่าขั้นตอนของการผ่าตัดนั้นเนี่ยจะต้องวางยาสลบกี่ชั่วโมงแพทย์ไม่มีวันทำได้หรอกเพราะฉะนั้นคนที่เก่งกว่าแพทย์คือวิสัญญีแพทย์ค่ะและท่านไม่มีวันเชื่อหลักสูตรนี้เลยท่านไม่เชื่อแต่ท่านต้องมาท่านมาเพราะว่าต้องมาดูแลท่านพระอาจารย์เรวตะแต่หลังจากที่มาแล้วเนี่ยท่านมาถึงแล้วเนี่ยท่านก็ทำด้วยท่านฟังการกอบบรรยายท่านเป็นคนไทยค่ะแต่ว่าท่านไปอยู่ที่พม่าใช่ไหมคะนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าท่านคือใครและไม่รู้ด้วยว่าอาชีพของท่านคืออะไรท่านดูอากอบไปทุกวันในการฟังบรรยายทุกวันแต่ในวันที่อากอบตรวจถังนี้ของท่านนั้นอันนี้เนี่ยอากอบตรวจถังท่านแล้วก็ตอบว่าไม่ทราบว่าท่านอยู่กับเคมีโดยสายอาชีพที่ท่านทำอยู่กับพวกเคมีมาตั้งแต่อายุ18 ปีใช่หรือไม่หนูไม่ทราบว่าท่านทำอาชีพอะไรหรอคะทำไมเคมีในกะโหลกศีรษะของท่านมันเยอะจังแล้วอันนี้นั้นมันดึงมาจากส่วนของไขมันที่กะโหลกศีรษะพร้อมทั้งเคมีที่ท่านสูดดมเข้าไปเป็นเวลา 5-6 ปีและมันมีชิ้นส่วนอีก1ชิ้นที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นกลมๆแบนๆนั้นดึงมาจากบริเวณหน้าผากหนูบอกว่าอันนี้เป็นเคมีที่จากการสูดดมแล้วท่านจะปวดกะโหลกศีรษะบ่อยมากและมันดันสิ่งนี้ทิ้งออกมาแล้วหลังจากแก้วนี้ผ่านไปอาตอบได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์รูปนี้โดยการที่ขอคุยเป็นการส่วนตัวค่ะอาตอบก็เลยไปนั่งพับเพียบกราบท่านว่าไม่ทราบว่าท่านมีอะไรจะแนะนำอาตอบหรือไม่ท่านก็เลยบอกว่าอาตมานั้นเป็นวิสัญญีแพทย์และอาตมาอยากจะบอกกับโยมว่าอาตมาขอบิณฑบาตโยมอยู่1 เรื่องนั้นก็คือไม่ว่าใครก็ตามที่เขามีสื่ออยู่ในมือหรือเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรก็ตามที่เขาเข้ามาขัดขวางหลักสูตรล้างพิษแบบนี้ขอให้โยมนั้นอโหสิกรรมให้กับเขาเป็นการด่วนเพราะไม่ฉะนั้นแล้วคนพวกนั้นที่ออกมาขัดขวางให้คนที่จะมาที่นี่และไปเชื่อเขานั้นจะเป็นบาปอันใหญ่หลวงนอกจากว่าโยมต้องอโหสิกรรมเท่านั้นมันถึงจะทำให้พวกเขานั้นหลุดพ้นรู้ไหมโยมว่าสิ่งที่อาตมาจะบอกโยมนั้นว่าเคมีในร่างกายมนุษย์ที่มนุษย์สูดดมเข้าไปหรือกินเข้าไปนั้นไม่มีสิ่งใดล้างออกได้เลยนอกจากน้ำมันแต่อาตมาไม่รู้ว่าจะเอาน้ำมันอะไรออกมาล้างแบบนี้ได้อาตมาเพิ่งมาเห็นที่นี่ว่านี่คือทางรอดทางออกของมนุษย์บนโลกใบนี้ค่ะไม่ฉะนั้นวันนี้คงไม่มีพระสายอาจารย์เรวตะมานั่งกับเราอยู่ที่นี่และแม่ชีด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยพอท่านบอกว่าต่อไปถ้าอาตมาจะเอาภาษาของแพทย์มาอธิบายให้โยมฟังเวลาโยมบรรยายบนห้องประชุมเวลาพวกแพทย์มารับฟังเขาจะไม่ต้องโต้แย้งอะไรกับโยมได้นี่คือความเมตตาจากพระอาจารย์รูปนี้ที่ท่านเป็นวิสัญญีแพทย์และมาล้างพิษตับที่นี่ท่านอยู่กับเราต่ออีก2 วันเป็น8 วันแล้วท่านก็เดินทางกลับและจะมีอีกกี่วันข้างหน้านี้พระอาจารย์เรวตะซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านกำลังจะเดินทางมาที่นี่อีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่าท่านต้องเป็นพระที่เดินสายสอนธรรมะเวลาเขาเรียกสอบอารมณ์ตามที่ต่างๆทั่วโลกใบนี้ท่านป่วยหนักพระอาจารย์เรวตะนั้นท่านป่วยหนักถึงขั้นที่ว่าหัวเข่าของท่านนั้นเนี่ยนะคะหัวเข่าของท่านเนี่ย
เดินลำบากนะคะ แล้วก็ส้นเท้าของท่านน่ะเจ็บนะคะนี่คือพระอาจารย์เรวตะพระอาจารย์เรวตะนั้นมากับท่านที่เป็นวิสัญญีแพทย์เนี่ยในวันที่3ส้นเท้าของพระอาจารย์ที่เดินแล้วมันเจ็บมันหายไปในทันที เราก็เลยเห็นในถังแล้วรู้ถึงความอันตรายที่อยู่ในถังของพระอาจารย์พอรู้ว่าท่านเป็นพระอาจารย์สายปฏิบัติได้รู้บำรุงพระพุทธศาสนาทั่วโลกใบนี้เราไม่อยากให้ท่านป่วยต่อเห็นออกมาได้แล้วก็เลยกราบนิมนต์ให้ท่านอยู่ต่อซึ่งท่านเนี่ยกิจนิมนต์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ด้วยการบอกต้องให้ท่านดูแลตัวท่านเองก่อนขอให้ท่านนิมนต์ให้ท่านอยู่ต่ออีก1 คอร์สท่านก็อยู่ต่อชิ้นส่วนที่อากอบได้เห็นของพระอาจารย์เรวตะนั้นคือสิ่งนี้ที่มันครอบอยู่ในตับและทำให้ส้นเท้าของท่านเดินไม่ได้ท่านอยู่กับเราในแต่ละถังที่ออกมานะคะวันนี้นั้นท่านก็เลยเอาสิ่งที่อากอบอ่านถังไปบอกกับพระซึ่งอยู่ในความดูแลของท่านและอยู่ในดูแลของแม่ชีที่ดูแลที่นั่นส่งมาที่นี่แต่จริงๆแล้วแม่ชีซึ่งเป็นแม่ชีของคนไทยนั้นเรายังเก็บเงินอยู่ที่ครึ่งราคาคือ 9,000 บาทแต่แม่ชีที่เดินทางมาจากพม่านั้นเป็นแม่ชีสายเหมือนกับพระอาจารย์ที่ไม่รับเงินในเมื่อท่านไม่รับเงินเราก็ไม่มีเงินที่จะรับจากท่านเช่นกันเราดูแลแม่ชีที่ใส่ชุดสีแบบนี้เสมือนที่เราดูแลพระภิกษุสงฆ์คืออยู่ในโครงการเราฟรีทุกท่านเลยนะคะ